เปิดเพลงฟังก่อนนอนนะครับทุกๆคืนนี่ก็จะเปิดเพลงฟังวนไปวนมานะครับแต่มีอยู่วันหนึ่งนะระหว่างที่ลิปเปิดเพลงฟังตามปกตินี่แหละมีเพลงนึงเข้ามาในหูลิปคือตอนนั้นก็เกือบจะหลับแล้วนะครับแต่ก็ต้องตื่นขึ้นมาฟังความหมายของเพลงเพราะว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ยินเพลงนี้เนี่ยลิปรู้สึกเหมือนว่าเพลงนี้ถูกแต่งมาเพื่อลิปกับทุกคนมันเป็นเหมือนเพลงที่แทนความหมายของลิฟที่อยากจะสื่อให้กับทุกคนฟังก็เลยปรึกษาพี่ๆทีมงานว่าขออนุญาตเพลงนี้มาร้องในคอนเสิร์ตได้หรือเปล่าทุกคนก็เห็นด้วยว่าให้ร้องในวันนี้นะครับอยากให้ทุกคนลองหลับตาแล้วก็ฟังเพลงความหมายเพลงนี้ดีๆแล้วทุกคนจะรู้ว่านี่คือสิ่งที่อยากจะบอกทุกคนครับ
คอนเสิร์ตยังไม่จบนะก็ขอบคุณทุกคนมากนะขอบคุณที่คนที่รักเล็กแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเข็มยิ้มเป็นคนสำคัญอย่างนี้มาตลอดนะครับขอบคุณทุกคนที่ใส่ใจนี้ขอบคุณที่คิดถึงความรู้สึกเล็กตลอดมานะครับไม่อยากพูดต่อแล้วมีคนจะร้องไห้ไม่โชว์ต่อไม่ได้ขอบคุณทุกคนขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างครับขอบคุณครับ